สวัสดีค่ะพบกับแฟนในช่อง Little แฟกันอีกแล้วนะคะวันนี้แฟก็จะมาทำคุกกี้นะคะแต่ว่าที่เห็นอุปกรณ์น้อยๆแบบนี้ก็มีแป้งคุกกี้นะคะแล้วก็มีเนยนะคะไข่ไก่นี่ต้องเป็น1ฟองนะคะแต่อันนี้เป็นไข่ไก่แบบอันเล็กนะคะแล้วก็เลยใช้2ฟองกลิ่นวานิลลานะคะช็อกโกแลตชิพค่ะแล้วก็จะมีเป็นที่ร่อนแป้งนะคะตะกร้อแล้วก็ไม้พายนะคะแล้วก็ถุงบีบหรือจะใช้เป็นที่ตักไอติมเป็นสกู๊ปก็ได้นะคะแล้วก็กระดาษไขค่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยค่ะอย่างแรกนะคะใส่เนยค่ะเนยอันนี้นะคะเราจะละลายไปนิดนึงนะคะเพื่อให้มันแบบดีขึ้นนะคะให้มันคนไม่ยากนะคะแล้วก็ตอกไข่นะคะอันนี้เราใช้ประมาณ2ลูกแหละเพราะว่าอันนี้เป็นไข่แบบเล็กนะคะแล้วนะคะก็คนผสมค่ะแล้วก็ใส่แป้งนะคะเสร็จแล้วนะคะก็ผสมค่ะแล้วก็ใส่กลิ่นนะคะพอแบบให้มันแบบคนไปเรื่อยๆนะคะจนเนื้อมันเริ่มเนียนขึ้นแบบนี้นะคะแต่ว่าสังเกตว่ามันจะเหนียวนะคะพอคนเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ท็อปปิ้งกันนะคะนั่นก็คือช็อกโกแลตชิพนะคะเราจะใส่นิดเดียวแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะออนท็อปด้านบนนะคะให้หน้าตามันสวยค่ะนี่นะคะเอาใส่ค่ะคนจนมันได้ที่แล้วนะคะแต่เลือกเป็นตักแบบสกู๊ปนะคะแล้วก็รองกระดาษไข่นะคะเราก็เลือกตักมาประมาณพอดีนะคะแล้วก็วางไปว่าอันนี้นะคะเป็นชิ้นใหญ่ขึ้นค่ะเราตักเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปอบ 12-15 นาทีนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันเลยค่ะ